สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight กับรายการ Cat Fight IT มาพบกับผมก๊อฟ Cat Fight ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งานการ์ดจอ NVIDIA ครับกับวิธีการอัปเดตไดเวอร์การ์ดจอ NVIDIA ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับในปี 2025 นี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอัปเดตไดเวอร์นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเรามีเทคนิคง่ายๆนะครับในการที่จะเช็คเวอร์ชันนะครับว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าพอเช็คเสร็จแล้วเราก็สามารถอัปเดตได้เลยนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นง่ายมากๆแต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการอัปเดตไดเวอร์การ์ดจอ NVIDIA ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการอัปเดตไดเวอร์การ์ดจอ NVIDIA ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ง่ายครับก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเคยทำคลิปนี้มาแล้วนะครับก็คือการอัปเดตในส่วนของไดเวอร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเพียงแต่ว่าเวอร์ชันนี้นะครับพี่ก๊อฟจะแนะนำให้ง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราใช้แอปตัวช่วยนะครับในการอัปเดตไดเวอร์แล้วเวลาต่อไปในครั้งอนาคตเนี่ยน้องๆก็สามารถมาเช็คได้เลยนะครับง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับก็คือเริ่มต้นนะครับมาที่แอปตัวนี้ครับที่อยู่หน้าจอคือแอป NVIDIA นะครับแอป NVIDIA นะครับให้ดาวน์โหลดและติดตั้งครับให้กดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งก่อนนะครับดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับปึ๊บดาวน์โหลดและติดตั้งปึ๊บนะครับให้กดดับเบิลคลิกติดตั้งเลยนะครับนี่นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยทำไมพี่ก๊อฟอยากให้อัปเดตผ่านตัวแอปตัวนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับเราไม่ต้องมานั่งดูว่ารุ่นการ์ดจอเราเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วไดเวอร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยนะครับจะสามารถรีเช็คให้เราได้นะครับกดนะครับยอมรับนะครับเงื่อนไขไปก่อนนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าพอเวลามีไดเวอร์เวอร์ชันใหม่ๆนะครับตัวแอป NVIDIA เนี่ยก็จะมาแจ้งเตือนเรานะครับให้เรารู้ว่ามีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือใครที่ใช้ NVIDIA GeForce นะครับตัวไดเวอร์นะครับจะมี2เวอร์ชันให้เลือกนะครับก็คือเวอร์ชันในส่วนของอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกดมาที่ในส่วนของหน้าหลักนะครับตอนนี้ก็คือมาที่หัวข้อคำว่าไดเวอร์นะครับไดเวอร์นะครับเห็นไหมอันที่2นะครับมุมซ้ายนะครับกดลงไปครับตัวไดเวอร์นะครับก็ขอย่อสักนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับที่น้องเห็นเนี่ยก็คือจะมีไดเวอร์เกม Ready Diver นะครับเกม Ready Diver นะครับกับนะครับ Studio Diver ครับ Studio Diver นะครับซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับในหน้าที่การทำงานสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการเป็น Studio ใช่ไหมครับเห็นไหมเวอร์ชันเห็นไหมเวอร์ชันใหม่นะครับตรงนี้ก็เขาบอกว่าตัวเวอร์ชัน Studio เนี่ยจะถูกนะครับก็จะมีข้อมูลบอกนะว่าเราใช้มีในส่วนของ Support อะไรนะครับแล้วก็ตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจในการแก้ไขปัญหานะครับอันนี้ก็คือ Studio กลับมาดูที่เกม Ready Diver กดมาปุ๊บเห็นไหมอันนี้พี่ก๊อฟติดตั้งในตัวของเกม Ready ไปแล้วเห็นไหมครับก็คือนี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากตัวเกม Ready เป็นอะไรฮะเป็น Studio Diver ก็กดตรงนี้แล้วพี่ก๊อฟก็ดาวน์โหลดมาเลยเนี่ยดาวน์โหลดแบบนี้เลยนะครับดาวน์โหลดมาสักพักดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยครั้งที่แล้วที่พี่ก๊อฟเคยแนะนำก็คือเราต้องมาดูว่ารุ่นการ์ดจอเป็นอะไรนะครับแล้วเราก็ไปเลือกใช่ไหมเข้าไปค้นหาผ่านเว็บอันนี้ไม่ต้องเลยถ้าเราติดตั้งแอปตัวนี้นะครับแอปตัวนี้จะทำการรีเช็คให้เรานะครับว่ามีไดเวอร์ตัวไหนเวอร์ชันล่าสุดและก็ออกแบบมายังไงบ้างสมมติว่าเราเป็นสายเกมนะครับเราก็เลือกเกม Ready นะครับถ้าเราเป็นสายตัวทำงานกราฟิกนะครับก็มาเลือกที่ตัวเนี่ย Studio นะครับเพราะว่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่า Diver Studio เนี่ยออกแบบเรื่องเฉดสีไหมเนี่ยฮะนะครับข้อดียังไงพอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วกด install ได้เลยจากนั้นก็จะมีเลือก2หัวข้อครับ Express Install กับ Custom นะครับเราก็เลือก Express ก็ได้นะครับนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็คือเราสามารถเปลี่ยนไดเวอร์ได้ตลอดนะครับสมมติว่าเราใช้ Studio ปุ๊บเราเกิดไม่อยู่เวิร์กนะกดมาตัวเช็คไดเวอร์ใหม่อีกทีนึงครับก็ไปเลือกที่ตัวของเกม Ready ก็ได้นะครับนี่เป็นข้อดีเลยสำหรับคนที่ต้องการดาวน์โหลดไดเวอร์นะครับและติดตั้งไดเวอร์นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์ที่สำคัญก็คือใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งถอนไดเวอร์อีกก็คือให้ระบบทำการติดตั้งและถอนไดเวอร์ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับวิธีการอัปเดตไดเวอร์การ์ดจอ NVIDIA นะครับให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ง่ายในปี 2025 ครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยครับอยากให้กำลังใจเราครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและสิ่งสำคัญที่สุดครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ